โอ้หนึ่งสวัสดีครับพ่อเฮ้ยคุณครูน้อยหนึ่งใครรู้อายุเป็นคุณครูหรือเปล่าใช่อ่ะเมื่อกี้ใครร้องไห้เด็กที่ไหนร้องไห้ได้ยินปะเด็กที่ไหนร้องไห้แต่งฟันได้แต่งฟันเมื่อเช้าแต่งฟันแต่งแล้วเหรอโอ้โหหล่อมากผู้หล่อทั้งคู่เลยไหนใครยิ้มสวยแล้วกันเนี่ยใครยิ้มสวยแล้วกันดูดิฟันใครสวยกว่ากันนะเฮ้ยหล่อเรามาเล่นด้วยใช่ไหมเล่นด้วยนะเดี๋ยวเรามาเล่นด้วยนะเดี๋ยวไปฟันก่อนนะนะคะเก่งสุดเลยอ่ะแล้วพอไปหลังมาแล้วใส่ฟ้าคำให้ป้าแอนหน่อยได้ไหมพายุแบ่งหน่อยสิลูกใส่ฟ้าคำให้ป้าแอนหน่อยได้ไหมครับเนี่ยปั๊มที่มือเนี่ยได้ไหมครับได้เหรอได้เนี่ยปั๊มตรงเนี้ยปั๊มให้หน่อยแล้วใส่ฟ้านะใส่ปั๊มอื่นมาหมดยึดไม่หมดเลยเหรอเท่จริงเลยเราอ่ะแต่ขนมที่อยู่กับพายุหมดแล้วนะขนมไปหมดแล้วขนมไปหมดแล้วเข้าไปแล้วด้วยจ้ะสายฟ้าครับปั๊มให้ป้าแอนได้ไหมสายฟ้าปั๊มให้ป้าแอนหน่อยไม่สบายต้องปั๊มนิดนึงอ่ะช่วยปั๊มช่วยป้าแอนหน่อยสิได้ไหมคะแกะได้ไหมคะแกะแม่ให้กินบ้างแม่ไม่ให้กินเหรอแม่ให้กินไหมแม่ให้แกะกินนะโอ้โหหล่อจริงเลยค่ะให้แฟนจับพุงหน่อยได้ไหมได้ไหมให้แฟนจับพุงหน่อยได้ไหมแกะให้มันแกะให้แกะให้นะให้มันจะแต่งเด็กคนเดียวว่าทำไมอ่ะเราก็ไม่เราก็คือพายุแบ่งป้าแอนกินด้วยไหมเนี่ยป้าแอนแกะเนี่ยแอนแกะอ้าวมีแต่บ้าเพื่อนเนาะไม่กินเลยเจี๊ยบไม่ได้กินเลยถ้าไม่ได้กินก็เย็นไปเลยนี่นะได้เลยใส่กระเป๋าไปจะไปใส่กระเป๋าไปจะไปอย่าท้องแม่นะเก็บไว้ก่อนนะกินบนรถนะกินบนรถบ๊ายบายนะ